วันนี้นะคะจะมาชวนทำขนมปังสูตรหนึ่งค่ะซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรของคนเอเชียนะคะเพราะฉะนั้นจะมีนมผงเข้ามาด้วยเราจะผสมของแห้งก่อนนะคะมีแป้งค่ะวันนี้ใช้แป้งขนมปังประมาณ2 ถ้วยตวงครึ่งนะคะแล้วก็นมค่ะนมผงเบเกอรี่หรือนมผงฮอกไกโดก็ได้นะจ๊ะเศษ1/3ค่ะถ้วยตวงยีสต์นะคะครึ่งช้อนชาแล้วก็ใส่เกลือค่ะประมาณเศษ1/4ช้อนชานะคะเราจะคนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันให้หมดก่อนวันนี้จะเป็นแบบนี้นะแล้ววันนี้มีนาจะใช้ของเย็นทำนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนมากมีน้ำค่ะครึ่งถ้วยตวงน้ำเย็นนมเย็นครึ่งถ้วยตวงนะคะไข่ไก่เบอร์2ครึ่งฟองเอามาตีแล้วก็แบ่งอีกครึ่งฟองไว้ทาหน้าขนมปังเสร็จเรียบร้อยค่ะตัวนี้คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนแล้วเราจะนวดนะคะนวดสักพักหนึ่งประมาณ5 นาทีค่ะให้แป้งเขาเกาะตัวกันน้ำแข็งค่ะถ้าน้ำแข็งยูนิตบ้านเราเนี่ยใช้ประมาณก้อนเดียวแต่ของมินามเป็นก้อนเล็กไงมินาเลยใช้2 ก้อนนะคะจะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมินาจะใส่เนยเย็นนะคะลงไปเป็นเนยจืดนะอีก50 กรัมแล้วเราก็นวดเลยค่ะคราวนี้นวดให้แป้งกับเนยเนี่ยหายเป็นเนื้อเดียวกันใครนวดเครื่องนะคะนวดจนถึงเป็นฟิล์มได้เลยวันนี้เดี๋ยวจะนวดอีกประมาณ20 นาทีนะเราก็จะนวดจนแป้งเนียนแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอาเนยเนี่ยนะคะทาก้อนแป้งให้ทั่วเนี่ยเห็นไหมว่าเขาจะเนียนทาก้อนแป้งให้ทั่วนะคะแล้วก็เราก็จะพักแป้งค่ะประมาณ40 นาทีเดี๋ยวเราจะพักแป้งค่ะเราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะแป้งก็จะเนียนนวลละออแบบนี้ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกแป้งมาเลยค่ะตัดไม่ต้องไล่ลมทำแค่นี้แหละตัดออกเป็น8 ก้อนนะคะแล้วเราก็คือแป้งเขานุ่มอะนะวันนี้มีนาจะขึ้นลูกแบบนี้ขึ้นรูปเป็นยาวๆแบบนี้มีนาทำเป็น2 รูปแบบนะเดี๋ยวเราเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะคลุมเขาไว้เขาจะได้ไม่แห้งพักแป้งนะคะประมาณ30 นาทีให้เขาขึ้น1 เท่าตัวแล้วเดี๋ยวเราอบกันเดี๋ยวเราทาด้วยไข่แดงนะคะที่เราเหลือไว้เดี๋ยวเราทาด้วยไข่นะคะผสมนมที่เราเหลือเอาไว้นะแล้วก็อบที่ไฟ160 องศาค่ะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจนเขามีสีเหลืองเป็นที่เราพอใจวันนี้จะอบเป็นสีอ่อนๆอบค่ะอบมาแล้ว20 นาทีนะคะนี่มีนาอบไฟอ่อนๆเลยค่ะแล้วสีจะสวยแบบนี้เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะตอนออกมาร้อนๆทานมนะคะนมรสจืดนั่นแหละหน้าเขาจะได้เงาๆเท่านั้นเองในนี้นะคะจะมีวิปปิ้งครีม90 กรัมนะคะแล้วก็ใช้แบบเดลี่ครีมนะคะช็อกโกแลตค่ะ180 กรัมเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟนะคะให้เขาละลายใส่เนยลงไปเลยค่ะเนยจืด10 กรัมเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟเขาละลายค่ะ
เราก็เทค่ะ แล้วก็เอาไปแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัว เราแช่จนเขาแข็งแบบนี้นะคะแล้วเราก็ตัดเนี่ยพอเราตัดแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นมันก็ไม่ได้แข็งมากช็อกโกแลตตัวนี้มันเป็นช็อกโกแลตหนาๆเห็นไหมเดี๋ยวเราใส่ช็อกโกแลตลงไปตรงกลางนะคะมีนาก็ผ่าตรงกลางนะคะแล้วก็ใส่ตัวช็อกโกแลตอะค่ะที่มันค่อนข้างแข็งตัวแล้วลงไปตัวนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะเราก็จะบีบลงไปก่อนเสร็จแล้วนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะผ่าให้ดูนี่ค่ะข้างในเป็นแบบนี้ลองดูนะคะ